วัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสิทธิ์ชาแนลวันนี้มาดูกันครับปัญหาคือประตูเหล็กหน้าบ้านตกครับขึ้นมาดูกันชัดๆเลยว่าสาเหตุเกิดจากอะไรทำไมถึงตกลงมาฝั่งนี้ยังไม่พบปัญหานะครับยังไม่เจอสาเหตุของประตูที่ตกลงมาเดี๋ยวไปดูอีกข้างหนึ่งนะครับไปดูกันเลยครับครับฝั่งนี้มาดูกันมันเกิดจากอะไรยังไงครับเจอแล้วครับปัญหาแกนโปรขาดแล้วครับทำให้ประตูตกลงไปขาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ